รักใครก่อน เอ้ย ใครถามครับอันเนี้ย อันนี้ใครถาม ชื่ออะไรฮะชื่ออะไร นี่เลยนี่ฮะใครรักใครก่อนอ่ะ 是谁先爱上了谁？ ใครนะฮันนี่ ฮะพี่ว่าพี่ เอ้ย แล้วยังไงต่อนะ พี่ก่อน ไม่น่าใช่น่าจะคือไม่รู้ว่ารักในที่นี้คือรักอะไรไง เราก็รักเพื่อนมนุษย์ อ่า ร่วมกันรักพี่รักน้องแบบอยู่แล้ว พี่ว่า เป็นพื้น พี่ ฐาน เกิดมาพี่ก็มีความรักเลย ใช่อาจจะพร้อมกันก็ได้ไม่มีใครรู้ไม่มีใครตอบได้ ไม่มีใครยอมรับหรอก จริงเหรอทุกคนโกหกเหรอ มันไม่รู้ไงว่าจริง ๆ แล้วคืออะไร แต่ว่า อ่า เรามีความรักให้กับคนรอบตัวกับพี่น้องกับโบรกับอะไรอยู่แล้ว